สถานการณ์ทำให้โลกเปลี่ยนไปแบบไม่หวนกลับนะครับคำถามคือเราควรจะปรับตัวอย่างไรเพื่อจะได้สร้างผลงานได้อย่างชัดเจนและมี Impact เราจะมาดูแลตัวเองอย่างไรดูแลเพื่อนร่วมงานอย่างไรดูแลงานที่เราทำอย่างไรให้ดีและก็มีความสุขกับการทำงานได้สวัสดีครับผมรุต อานนทวงศ์ มฤคพิทักษ์ Head of People ที่ไลน์แมนวงในตลาดแรงงานมันกำลังแบ่งเป็น2โลกคือโลกเก่ากับโลกใหม่ในโลกเก่าก็จะเป็นทำงานแบบเดิมแหละต้องเข้าออฟฟิศทำงาน9 โมงเช้าและ6 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะกับอีกโลกหนึ่งโลกใหม่เนี่ยมันคือโลกที่ใช้เทคโนโลยีนำโลกแห่งอีคอมเมิร์ซโลกแห่งการที่มันเติบโตไวแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับผมการที่อยู่คนละโลกเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันขณะที่โลกที่เป็นโลกใหม่เนี่ยมันจะมีความหนักหน่วงความโหดร้ายความเข้มข้นของงานเยอะมากแต่ผลตอบแทนทั้งในแง่ของการเรียนรู้ในแง่ของตัวเงินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะสูงเช่นกันนะครับงานของ HR ก็มีทั้งหมด3อย่างด้วยกัน1คือสรรหาคนนะครับผม2คือดูแลคนและ3คือพัฒนาคนนะครับผมก็ทำงาน HR มา5 ปีเต็มๆนะครับผมก็เห็นความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างโอเคแน่นอนมีเรื่องแหละใช่ไหมฮะตัวธุรกิจเองด้วยที่มันก็หมุนเร็วขึ้นนะครับมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นคนที่เราต้องการก็เปลี่ยนไปเลยตามกาลเวลานะครับสมัยก่อนเราต้องการคนที่มีแพชชั่นมีความครีเอทีฟมีความสนุกกับการทำงานนะครับผมแต่พองานมันเกี่ยวพันกับชีวิตผู้คนมากขึ้นอย่างไลน์แมนเนี่ยต้องดูแลร้านอาหารทั้งยูเซอร์ที่สั่งอาหารทั้งคนขับมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยงานมันจะมีความเข้มข้นและต้องดูแลคนเราต้องการคนที่มีจิตแข็งประมาณนึงดังนั้นเราก็ต้องการคนที่ไม่ใช่แค่เก่งอย่างเดียวแต่ว่าต้องมีความอดทนและจิตใจต้องแข็งแรงด้วยต้องเป็นคนที่สามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้และก็สามารถที่จะเผชิญความไม่แน่นอนได้ด้วยนะครับสิ่งที่องค์กรต้องการตลอดมาและตลอดไปคือเรื่องอะไรบ้างนะครับ1คือคนที่พร้อมจะเปิดกว้างที่จะเรียนรู้เป็นน้ำครึ่งแก้วเสมอสิ่งที่คุณคิดว่ามันถูกต้องเมื่อวานนี้วันนี้อาจจะผิดไปแล้วก็ได้ดังนั้นคุณต้องพร้อมที่จะปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะไม่ยึดถือหรือยึดมั่นถือมั่นกับความเชื่อเดิมๆหรือความคิดเดิมๆต่อไปข้อที่2นะครับผมต้องเป็นคนที่มีความอดทนไม่ยอมแพ้นะฮะอันนี้คือยุคที่ความเปลี่ยนแปลงมันมาเร็วกระทันหันแล้วมันก็โหดร้ายมากๆนะถ้าเกิดเราเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งในจิตใจนะครับพร้อมเผชิญทุกอย่างได้แล้วก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับผมอย่างที่3ผมคิดว่าต้องเป็นคนที่ใจกว้างเพราะว่าถ้าเกิดเรามองอะไรแคบๆเนี่ยเราจะมองเห็นแค่เนี้ยตรงจุดที่เรามองที่เรายืนอยู่แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนใจกว้างและมองกว้างเนี่ยเห็นว่าองค์กรกำลังไปทางไหนเห็นว่าหัวหน้าเรากำลังทำอะไรอยู่หรือว่าผู้บริหารกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยหน้าที่ของเราไม่ใช่แค่อยู่ใน JD หรือ Job Description มันคือทำอะไรก็ได้เพื่อให้องค์กรมันเติบโตไปได้และผ่านปัญหานี้ไปได้นี่คือ3สิ่งที่จะช่วยให้คุณเติบโตไปในองค์กรที่เหมาะสมกับคุณได้อย่างแน่นอนนะครับผมใน CI Talks วันนี้นะครับผมก็อยากจะมาแชร์วิธีคิดหรือมุมมองที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเด็กรุ่นใหม่ที่เพิ่งจบออกมาและเป็น first jobber นะครับผมว่าในช่วง5 ปีแรกเนี่ยควรจะคิดถึงเรื่องอะไรบ้างเพื่อที่ได้มีโอกาสที่จะเติบโตไปในองค์กรแล้วก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างแท้จริงนะครับผมโดยผมมีทั้งหมด5 วิชาที่จะมาแชร์ให้ฟังนะครับผม1นะครับวิชายกมือนะครับผมคืออะไรนะครับช่วง2 ปีที่ผ่านมาที่มันเกิดสถานการณ์เนี่ยนะครับมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับมันจะก่อให้เกิดงานที่มันเป็นจุดที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนและไม่รู้ใครต้องทำเขาเรียกว่า gray area คือพื้นที่สีเทาที่ว่าเฮ้ยมันเป็นงานฉันหรืองานเธอก็ไม่รู้เนี่ยคำถามคือใครจะเป็นคนดูแลตรงนั้นถ้าเรามองเห็นตรงนั้นแล้วมองว่ามันไม่ใช่แค่งานที่เพิ่มขึ้นมาหรือไม่ใช่แค่งานที่ทำให้เราเสียสมาธิกับงานประจำของเราเนี่ยเราถือโอกาสนี้ในการยกมือขึ้นมาว่าเฮ้ยผมอาสาทำเองอันนั้นคือสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยมีความโดดเด่นขึ้นมาแน่นอนแหละว่ามันต้องเหนื่อยขึ้นแน่นอนแต่การที่เรายอมทำในงานที่ไม่มีคนทำเนี่ยทำให้เราได้รับการมองเห็นคุณค่าแล้วก็ทำให้เราแตกต่างมาจากคนอื่นอันนี้คือสิ่งที่จะเป็นจุดเด่นของเราแล้วก็เป็นจุดขายที่คนอื่นจะไม่มีนะครับผมวิชาที่2นะครับผมคือวิชาวัดผลนะครับผมเราต้องเข้าสู่ยุคที่ต้องเป็นทุกอย่างเป็น data driven มากขึ้นต้อง result oriented มากขึ้นนะครับผมจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่เราทำมันมีคุณค่าจริงหรือเปล่าดังนั้นต้องคอยวัดผลตลอดเวลาว่าเราทำตรงนี้แล้วมันดีขึ้นไหมทำวิดีโอออกมามีคนดูหรือเปล่าเขียนบล็อกออกมามีคนอ่านหรือเปล่าดังนั้นต้องวัดผลตลอดเวลาจะได้รู้ว่าเราเอาเวลากับพลังงานที่จำกัดของเราเนี่ยไปลงในสิ่งที่ถูกต้องแล้วหรือยังเมื่อเราวัดผลได้อย่างดีแล้วนะครับผมแล้วก็นำเสนอผลนั้นไปให้เพื่อนร่วมงานรับทราบให้ผู้ใหญ่รับทราบเนี่ยโอกาสที่เราจะเติบโตไปในองค์กรก็จะมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับวิชาที่3นะครับผมวิชาตัวตนนะครับซึ่งผมขอแบ่งเป็น2 ส่วนคือตัวตนในที่ทำงานและก็ตัวตนในโลกออนไลน์ในที่ทำงานเนี่ยผมสังเกตมาเยอะแล้วว่าเวลาผมดูหาแคนดิเดตใน LinkedIn เนาะที่เป็นคนที่คอยอัปเดตโปรไฟล์ใน LinkedIn เนี่ยคนที่เก่งจริงๆเนี่ย LinkedIn จะไม่ค่อยอัปเดตเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีคนมาชวนไปทำงานอยู่แล้วจึงแทบไม่ต้องหางานเองเลยอย่างที่2คือตัวตนในโลกออนไลน์นะครับผมคิดว่าเราควรจะต้องมีชื่อของตัวเองได้โดยที่ไม่ต้อง
พึ่งพาตัวองค์กรที่เราอยู่เรามีโซเชียลมีเดียมากมายนะครับ YouTube Facebook Instagram TikTok อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราเป็นเพียงแค่ user นะครับแค่ถ่ายฟีดอย่างเดียวเนี่ยเราจึงไม่ได้ใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้ให้เกิดคุณค่าเท่าที่ควรแต่ถ้าเกิดเราพลิกตัวมาเป็น creator เป็นคนที่เอาสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเองแล้วก็ปล่อยไปตามแพลตฟอร์มเหล่านี้เนี่ยเราจะมีตัวตนขึ้นมามี follow ขึ้นมานะครับมีผลงานที่มันชัดเจนและจับต้องได้ทำให้เรามีโอกาสเข้ามามากมายดังนั้นเราต้องสร้างตัวตนทั้งในที่ทำงานและสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ด้วยจะได้เป็นการเปิดโอกาสให้กับการมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้นะครับผมวิชาที่4วิชาดูแลทั้งร่างกายและจิตใจนะฮะในช่วง2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมสังเกตเห็นว่ามีคนที่เบิร์นเอาท์เพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับมีคนที่เป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะครับคิดว่าหนึ่งในสาเหตุก็คือว่าเราทำงานที่บ้านกันมากขึ้นนะครับอยู่คนเดียวมากขึ้นนั่งหน้าจอคอมมากยิ่งขึ้นเนี่ยทำให้เราไม่มีเส้นแบ่งระหว่างเรื่องส่วนตัวและเรื่องงานเลยนะครับผมคราวนี้ในองค์กรที่มันเติบโตไวๆเนี่ยในโลกทุนนิยมเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราไม่ดูแลและปกป้องพื้นที่ของเราเองเนี่ยมันจะโดนความกดดันของตัวงานเองความกดดันขององค์กรเองเนี่ยมันทำให้เราต้องวิ่งตลอดเวลาพอเราวิ่งตลอดเวลาจนไม่มีเวลาพักเนี่ยสุดท้ายร่างกายคนเรามันก็จะมีขีดจำกัดแล้วมันก็จะเบรกดาวน์ลงไปดังนั้นเราต้องดูแลตัวเองให้ได้ทั้งในแง่ของร่างกายและจิตใจนะฮะเรื่องร่างกายง่ายมากนะฮะเรื่องก็คือกินให้ดีนะครับผมนอนให้พอออกกำลังกายบ้างส่วนการดูแลจิตใจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาแต่ทำแต่งานแล้วเราทะเยอทะยานมากมุ่งแต่งานอย่างเดียวเนี่ยสุดท้ายมันจะไปไม่ถึงฝั่งเหมือนกันมันจะเบิร์นเอาซะก่อนนะครับมันจะหมดไฟซะก่อนที่ไลน์แมนวงในเองเนี่ยก็จะมีการทำบางอย่างเพื่อจะให้พนักงานมีโอกาสได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักเช่นมีจัดงานเป็นมิวสิกอีฟนิ่งให้พนักงานมาเล่นดนตรีหรือว่าจัดคอนเสิร์ตเชิญโพลีแคทมาฟังดนตรีด้วยกันอะไรอย่างนี้เป็นต้นวิชาที่5นะครับผมคือวิชารอคอยนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกกับน้องๆเสมอคือว่าเราต้องเป็นคนที่รอได้นะฮะเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเป็นเด็กที่อยากจะเติบโตไวๆอยากจะสำเร็จเร็วๆนะฮะซึ่งบางทีทำให้เราใจร้อนในการที่ว่าทำงานมาครึ่งปีแล้วยังไม่เห็นไปไหนเลยหรือว่างานมันเริ่มซ้ำเดิมแล้วเปลี่ยนงานดีกว่าซึ่งทำให้เราเสียโอกาสในการที่จะเก่งในเรื่องนั้นอย่างแท้จริงนะฮะมันมีศัพท์คำหนึ่งที่เรียกว่า career capital หรือต้นทุนทางวิชาชีพคือการที่เราอยู่กับศาสตร์หนึ่งได้นานเพียงพอจนเราเรียนรู้แล้วรู้ลึกรู้จริงกับงานนั้นนะครับจนเราสามารถจะสร้าง impact ขึ้นมาได้แล้วก็เติบโตไปกับองค์กรได้นะครับเวลาที่ผมมองหาคนมาจอยองค์กรเราเนี่ยผมจะดูหาคนที่ทำงานจนได้โปรโมทขึ้นมาอยู่กับองค์กรนั้น2 ปี 3 ปีสร้างผลงานจนเป็นที่ประจักษ์แล้วก็เติบโตในองค์กรจริงๆเราถึงจะดึงเข้ามานะครับกับคนอีกประเภทหนึ่งคือคนที่เป็น job hopper คือว่าย้ายงานบ่อยๆเปลี่ยนงานทุกปีเลยคนกลุ่มหลังผมจะไม่ค่อยรับเข้ามาเท่าไหร่เพราะว่ามองว่าอาจจะ1คือความอดทนไม่เพียงพอ2คือว่าอาจจะไม่ได้เก่งจริงหรือเปล่าถ้าเกิดเรารอได้และเราไม่ยอมแพ้ง่ายๆเนี่ยก็จะพาให้เราไปถึงจุดที่น่าจะดีต่อตัวเราในอนาคตครับผมFuture of Work นะครับอนาคตของงานจะเป็นอย่างไรคำตอบคือไม่มีใครรู้เราคงไม่ต้องไปเดาหรอกว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างแต่อย่างน้อยให้เรารู้ว่าอะไรบ้างจะไม่เปลี่ยนดังนั้นถ้าเกิดเราเลือกองค์กรให้ดีนะครับว่าเราต้องการจะอยู่องค์กรแบบไหนแล้วก็พยายามที่จะ blend in แล้วก็เข้าใจว่าภาพใหญ่คืออะไรองค์กรนี้มีไว้เพื่ออะไรและทำตามนั้นให้ได้นะครับผมโอกาสที่จะเติบโตไปพร้อมกับองค์กรนะครับก็จะเปิดกว้างให้เราทำได้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะได้อนาคตที่ดีนะครับแล้วก็มีรายได้ที่ดีที่จะมาดูแลตัวเองแล้วก็คนในครอบครัว CI Talks